สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดศูนย์บริหารการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ e-War-Room ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเลขที่ข่าว 93/2566 วันที่เผยแพร่ 3 เมษายน 2566 เรื่องสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดศูนย์บริหารการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ e-War-Room สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดศูนย์บริหารการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. 2566 โดยมีนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานเปิดศูนย์ในวันจันทร์ที่ 3 เมษายน 2566 เวลา 10.30 น.ณ ศูนย์บริหารการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ชั้น 6 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขตหลัก 4 กรุงเทพมหานครสำหรับศูนย์บริหารการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ e-War-Room ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามควบคุมดูแลและตรวจสอบเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและนำเสนอความเห็นกรณีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์เสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาสั่งให้ดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลอีกทั้งยังแจ้งไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ดำเนินการตามคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในระยะเวลาที่กำหนดและแจ้งคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสืบสวนไต่สวนต่อไปทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งดำเนินการติดตามควบคุมดูแลและตรวจสอบการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์โดยยึดหลักสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายเป็นสำคัญสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านและหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับในหมวด Playlist การเมืองและการเลือกตั้งขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ